เสียงกลางครับตัวนี้นกเสียงกลางนึกว่าจะไม่มาแล้วครับนกเสียงกลางติดเข้าเพิ่งออกมาครับหางยังติดเข้านะครับโอ้เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวเอาออกมาดูครับครับตัวนี้มีเสียงสอด้วยครับเอาสีโอ้เล็กสุดยอดมากครับครับผมโอเคครับสวยแล้วครับตัวนี้โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับเราชมคลิปต่อไปซิว่าจะมีอะไรดีๆเด่นๆให้ดูครับขอบคุณมากครับ